Repetition is the key to language learning. Practice for just 10 minutes every day until the words and phrases become second nature to you. Keep repeating after me. Contact the management office with pronunciation and tones. Parking problem. Hello. I'd like to. สวัสดีครับ ผมอยาก สวัสดีครับ ผมอยาก Hello. I'd like to. สวัสดีครับ ผมอยาก Ask about the parking space. สอบถามเรื่องที่จอดรถหน่อยครับ สอบถามเรื่องที่จอดรถหน่อยครับ Ask about the parking space. สอบถามเรื่องที่จอดรถหน่อยครับ What seems to be the problem? มีปัญหาอะไรคะ มีปัญหาอะไรคะ What seems to be the problem? มีปัญหาอะไรคะ Car is blocking. มีรถคันหนึ่งจอดขวาง มีรถคันหนึ่งจอดขวาง Car is blocking. มีรถคันหนึ่งจอดขวาง My parking space. ที่จอดของผมครับ ที่จอดของผมครับ My parking space. ที่จอดของผมครับ Please wait a moment. รอสักครู่นะคะ รอสักครู่นะคะ Please wait a moment. รอสักครู่นะคะ I'll check it for you. เดี๋ยวจะเช็คให้ค่ะ เดี๋ยวจะเช็คให้ค่ะ I'll check it for you. เดี๋ยวจะเช็คให้ค่ะ May I have your room number? ขอเลขห้องหน่อยค่ะ ขอเลขห้องหน่อยค่ะ May I have your room number? ขอเลขห้องหน่อยค่ะ Room 305. ห้อง305ครับ ห้อง305ครับ Room 305. ห้อง305ครับ I'll contact the car owner. เดี๋ยวจะติดต่อเจ้าของรถให้ค่ะ เดี๋ยวจะติดต่อเจ้าของรถให้ค่ะ I'll contact the car owner. เดี๋ยวจะติดต่อเจ้าของรถให้ค่ะ Check delivery status. Do I have any packages? มีพัสดุมาส่งไหมครับ มีพัสดุมาส่งไหมครับ Do I have any packages? มีพัสดุมาส่งไหมครับ There is one package. มีหนึ่งกล่องค่ะ มีหนึ่งกล่องค่ะ There is one package. มีหนึ่งกล่องค่ะ You have a package. มีพัสดุมาส่งค่ะ มีพัสดุมาส่งค่ะ You have a package. มีพัสดุมาส่งค่ะ Please pick it up at the counter. กรุณามารับที่เคาน์เตอร์ค่ะ กรุณามารับที่เคาน์เตอร์ค่ะ Please pick it up at the counter. กรุณามารับที่เคาน์เตอร์ค่ะ It's left at the lobby. ฝากไว้ที่ล็อบบี้ค่ะ ฝากไว้ที่ล็อบบี้ค่ะ It's left at the lobby. ฝากไว้ที่ล็อบบี้ค่ะ Air conditioner problem. The air conditioner isn't cold. แอร์ในห้องไม่เย็นครับ แอร์ในห้องไม่เย็นครับ The air conditioner isn't cold. แอร์ในห้องไม่เย็นครับ Have you turned it on for a while? เปิดนานหรือยังคะ เปิดนานหรือยังคะ Have you turned it on for a while? เปิดนานหรือยังคะ It's been on for a while. เปิดมาสักพักแล้วครับ
เปิดมาสักพักแล้วครับ It's been on for a while. เปิดมาสักพักแล้วครับ A technician will come check it. เดี๋ยวฉันขึ้นไปดูให้ค่ะ เดี๋ยวฉันขึ้นไปดูให้ค่ะ A technician will come check it. เดี๋ยวฉันขึ้นไปดูให้ค่ะ Power outage problem. The electricity in my room went out. ไฟในห้องดับครับ ไฟในห้องดับครับ The electricity in my room went out. ไฟในห้องดับครับ Are other rooms affected? ห้องอื่นเป็นไหมคะ ห้องอื่นเป็นไหมคะ Are other rooms affected? ห้องอื่นเป็นไหมคะ I think it's just my room. น่าจะเป็นแค่ห้องผมครับ น่าจะเป็นแค่ห้องผมครับ I think it's just my room. น่าจะเป็นแค่ห้องผมครับ The technician is on the way. ช่างกำลังขึ้นไปค่ะ ช่างกำลังขึ้นไปค่ะ The technician is on the way. ช่างกำลังขึ้นไปค่ะ Ask various questions. Hello. How can I help you? สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ Hello. How can I help you? สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ Did anyone come to see me? มีใครมาหาผมไหมครับ มีใครมาหาผมไหมครับ Did anyone come to see me? มีใครมาหาผมไหมครับ The water isn't running. น้ำไม่ไหลครับ น้ำไม่ไหลครับ The water isn't running. น้ำไม่ไหลครับ Do you have cleaning service? มีบริการทำความสะอาดไหมครับ มีบริการทำความสะอาดไหมครับ Do you have cleaning service? มีบริการทำความสะอาดไหมครับ Could you send a technician? ช่วยส่งช่างมาดูได้ไหมครับ ช่วยส่งช่างมาดูได้ไหมครับ Could you send a technician? ช่วยส่งช่างมาดูได้ไหมครับ Where can I park? ผมจอดรถตรงไหนได้ครับ ผมจอดรถตรงไหนได้ครับ Where can I park? ผมจอดรถตรงไหนได้ครับ The key card isn't working. คีย์การ์ดใช้ไม่ได้ครับ คีย์การ์ดใช้ไม่ได้ครับ The key card isn't working. คีย์การ์ดใช้ไม่ได้ครับ Can I get a new key card? ขอทำคีย์การ์ดใหม่ได้ไหมครับ ขอทำคีย์การ์ดใหม่ได้ไหมครับ Can I get a new key card? ขอทำคีย์การ์ดใหม่ได้ไหมครับ I will handle it. เดี๋ยวจัดการให้ค่ะ เดี๋ยวจัดการให้ค่ะ I will handle it. เดี๋ยวจัดการให้ค่ะ I'll inform you. เดี๋ยวแจ้งให้ค่ะ เดี๋ยวแจ้งให้ค่ะ I'll inform you. เดี๋ยวแจ้งให้ค่ะ What time does the pool close? สระว่ายน้ำเปิดถึงกี่โมงครับ สระว่ายน้ำเปิดถึงกี่โมงครับ What time does the pool close? สระว่ายน้ำเปิดถึงกี่โมงครับ The pool is open until 10 p.m. สระว่ายน้ำเปิดถึง4 ทุ่มค่ะ สระว่ายน้ำเปิดถึง4 ทุ่มค่ะ The pool is open until 10 p.m. สระว่ายน้ำเปิดถึง4 ทุ่มค่ะ What time does the fitness open? ฟิตเนสเปิดกี่โมงครับ
ฟิตเนสเปิดกี่โมงครับ What time does the fitness open? ฟิตเนสเปิดกี่โมงครับ The fitness opens at 6 a.m. ฟิตเนสเปิด6 โมงเช้าค่ะ ฟิตเนสเปิด6 โมงเช้าค่ะ The fitness opens at 6 a.m. ฟิตเนสเปิด6 โมงเช้าค่ะ Could you call a taxi? ช่วยเรียกแท็กซี่ให้หน่อยได้ไหมครับ ช่วยเรียกแท็กซี่ให้หน่อยได้ไหมครับ Could you call a taxi? ช่วยเรียกแท็กซี่ให้หน่อยได้ไหมครับ Can I leave my package here? ฝากพัสดุไว้ที่นี่ได้ไหมครับ ฝากพัสดุไว้ที่นี่ได้ไหมครับ Can I leave my package here? ฝากพัสดุไว้ที่นี่ได้ไหมครับ Is the elevator broken? ลิฟต์เสียหรือครับ ลิฟต์เสียหรือครับ Is the elevator broken? ลิฟต์เสียหรือครับ It's closed for maintenance today. วันนี้ปิดปรับปรุงค่ะ วันนี้ปิดปรับปรุงค่ะ It's closed for maintenance today. วันนี้ปิดปรับปรุงค่ะ Contact the management office with pronunciation and tones.